กลับมาพบกันเนาะวันนี้นะทำแจ้งครูบาโอ๊ตหมากัดครูบาโอ๊ตหมากัดครูบาโอ๊ตต้องพาหมาไปหาหมอหมามันจะบ้าเอาหมากัดครูบาโอ๊ตนะหมามันจะบ้าเอาเมื่อเช้าออกมาจากป่านะนั่งคุยกับหมอสองนะตอนเช้าก็ได้ถามนะได้พูดคุยกันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าแบ่งปันนะเรื่องที่น่าแบ่งปันก็คือกว่าจะรู้จักธรรมะมันหลงทางมานานนะมันหลงทางมันไม่รู้เลยว่ามันจะหวังพึ่งอะไรนะตอนเด็กๆเนี่ยมันใกล้จะปีใหม่ใช่ไหมใกล้จะปีใหม่ก็จะมีวันเด็กนะเวลาไปรอจับฉลากก็จะมีจักรยานนะมีของเล่นมีเครื่องเกมมีทุกอย่างนะอยากได้นะอยากได้นะความอยากได้ของเล่นนะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เนาะเคยขอของเล่นพ่อนะแล้วไม่ได้นะมันเหมือนกับว่าชีวิตเนี่ยมันถูกสอนด้วยบทเรียนนะเมื่อเราอยากได้อะไรมันไม่ได้ดังใจเนี่ยเราต้องรู้สึกตัวและเรียนรู้นะเรียนรู้ในการเผชิญหน้านะพ่อบอกว่าจะไปซื้อของสิ่งเหล่านั้นได้เนี่ยมันต้องมีเงินนะทำยังไงถึงจะมีเงินล่ะก็ต้องทำงานนะทำยังไงถึงจะมีงานก็ต้องเรียนนะก็ไม่เข้าใจรู้แต่ว่าอยากได้นะพอไม่ได้ดังใจก็งอนนะน้อยใจงอนอยู่นะบางครั้งก็อยากได้จักรยานเนาะบางครั้งก็อยากได้ของเล่นบางครั้งอยากได้รองเท้าเอาไว้เตะบอลนะจุดหนึ่งที่คนเราไม่รู้คืออยากได้อย่างเดียวถือว่าความรู้สึกตัวในการเรียนรู้ในการแสวงหาในการดิ้นรนเนี่ยนะการแสวงหามาถ้าเกิดว่ามันไม่ชอบทำเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นทุกข์นะรากของความโลภนอนอยู่ในใจนะความโลภพอไม่ได้ดังใจก็โกรธนะงอนน้อยใจความหลงเพราะไม่รู้ทีนี้พอโตขึ้นมาทำงานมีเงินนะพอมีเงินแล้วก็แสวงหาซื้อบางสิ่งบางอย่างเนาะซื้อโทรศัพท์นะซื้อรถซื้อเสื้อผ้าหาเงินมาได้แล้วก็ต้องใช้เงินนะพอใช้เงินแล้วเงินหมดก็ต้องหาเพิ่มอีกนะรู้สึกว่าการแสวงหาเนี่ยมันวนเหลือเกินมันเป็นวงกลมมันเป็นวนมันไม่เคยเติมเต็มสักทีนะทำด้วยการแสวงหาด้วยการดิ้นรนไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่มันจะพอนะเดี๋ยวมีแฟนเดี๋ยวมีทรัพย์เดี๋ยวมียศเดี๋ยวไปเที่ยวตรงนั้นเดี๋ยวไปตรงนี้ก็มันไม่เคยเต็มเลยมันรู้สึกมันขาดอยู่ตลอดเวลาข้างในใจนะขาดแคลนนะเหมือนคนเดินทางข้ามทะเลทรายใจเนี่ยมันรู้สึกขาดแคลนรู้สึกหิวกระหายอยู่ตลอดรู้สึกว่าต้องดิ้นรนอยู่ตลอดพอได้มาแล้วก็หลุดมือนะได้มาแล้วก็หายไปหลุดมือนะเดี๋ยวก็ซื้อรองเท้าใหม่เดี๋ยวก็ซื้อกางเกงใหม่เดี๋ยวก็ซื้อเสื้อผ้าใหม่อยู่อย่างนั้นนะวนเวียนอยู่นะไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่มันจะพอนะไม่รู้เลย
จนได้มีโอกาสมาบวชนะพอมาได้บวชแล้วก็มาเห็นโอ้ทำไมชีวิตของนักบวชเนี่ยเรียบง่ายเหลือเกินเราไม่ต้องคิดเรื่องรองเท้าเราไม่ต้องคิดเรื่องเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยนะมีอะไรก็ใช้อย่างนั้นมีอะไรก็ใช้อย่างนั้นนะทรงผมไม่ต้องคิดมากเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนไปตัดผมบอกลองทรงครับนะได้ทรงเดิมทรงนักเรียนลองทรงสูงครับเปลี่ยนทรงนะเผื่อช่างจะเข้าใจได้ทรงเดิมทรงนักเรียนนะไปตัดผมสงสัยช่างตัดเป็นทรงเดียวตัดให้ได้ทรงเขาโอ้ยนะทำยังไงเวลาสระผมก็แบบเอาน้ำลูบผมบ่อยๆนะตื่นเช้ามาก็เอาน้ำลูบผมให้ผมมันงอกเร็วๆจะได้ไปตัดผมใหม่นะผมยาวแล้วเอาไปตัดผมใหม่นะลากไส้ครับได้ทรงเขาได้ทรงนักเรียนได้ทรงเดิมโอ้ยช่างนี่ตัดเป็นทรงเดียวหรือไงวะเนี่ยนะคิดหนักมากนะพอโตขึ้นมาก็ไปตัดนะเปลี่ยนร้านก็ไม่ได้นะเจอช่างที่ถูกใจแล้วก็โอ้ต้องพอเปลี่ยนร้านก็ได้ทรงไหมช่างแต่ละร้านนี่ก็จะมีทรงผมที่ถนัดเฉพาะนะถนัดเฉพาะทรงตัวเองนะไปร้านนั้นก็ถนัดทรงนี้นะไปที่ไหนก็ได้แต่มีปัญหาเรื่องตัดผมมากเมื่อก่อนเดี๋ยวตัดผมทรงนั้นก็คงจะดีตัดแล้วก็เซ็งตัวเองเหมือนเดิมเราไม่เคยรู้ว่าเราเซ็งตัวเองนะมันเป็นความเหนื่อยที่มันหาทางออกไม่ได้ชีวิตที่มันวกวนอยู่กับเรื่องเดิมๆหาทางออกจากเรื่องเดิมๆไม่ได้นะเราก็เลยพยายามที่จะเรียนรู้ไปแสวงหาสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดนะแต่สิ่งใหม่ๆนั้นก็วนกลับไปเรื่องเดิมอีกแล้วนะโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ได้เจอทางเนาะโอ้ยากมากจริงๆนะถ้าไม่มีแสงสว่างของธรรมะที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ยไม่รู้ทางจริงๆนะมันโง่อะชีวิตมันวนอยู่กับความไม่รู้แล้วก็แสวงหาดิ้นรนต่อสู้แข่งขันวนอยู่อย่างนั้นไม่รู้กี่วันมาแล้วเนาะไม่รู้กี่วันมาแล้วกี่เดือนมาแล้วกี่ปีมาแล้วไม่รู้กี่ชาติมาแล้วพอได้บวชเนาะโอ้ทำไมชีวิตเป็นอย่างนี้นี่คือชีวิตที่เราตามหามานานเลยนะชีวิตของนักบวชนะชีวิตที่ตามหามานานชีวิตที่ไม่ต้องไปแข่งขันนะชีวิตที่ไม่ต้องไปยื้อแย่งนะชีวิตที่กลับมารักษาตัวเองไม่ต้องไปกังวลเพราะมันเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นทางโลกนี้ไม่ได้นะทางโลกนี้ต้องแข่งขันนะต้องต่อสู้มันแข่งขันกันอยู่ตลอดเลยถูกบังคับให้เข้าลู่นะถูกบังคับให้แข่งขันอยู่ตลอดนะแต่ชีวิตนักบวชเนี่ยคือต้องกลับมาเรียนรู้ในการเอาชนะใจตัวเองนะคือเราเห็นว่าเรามันง่ายกับการเอาชนะตัวเองไงเพราะเราเห็นว่าเราแค่ยอมนะแค่ยอมรับตามความจริงว่าเราต้องรู้จักประเมินตัวเองเราต้องรู้จักยอมรับความจริงของตัวเองเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันง่ายสำหรับเรานะโอ้ทางนี้นะไม่ต้องไปแข่งขันกับคนข้างนอกเลยข้างนอกเขาก็ไปถึงไหนกันแล้วนะพอมองดูดีเอาคนนั้นก็ยังไม่ไปถึงไหนเอาคนนั้นก็ไปถึงนู่นแต่พอมาปฏิบัติธรรมปุ๊บโลกข้างนอกเนี่ยไม่ได้มีผลเท่ากับโลกภายในคือหันกลับมานะเห็นใจตัวเองเราโอ้ท่านชี้ทางสว่างให้เราเมื่อก่อนเราไม่รู้เลยว่าต้องกลับมาหันมองดูตัวนี้เราก็หันออกไปแต่ข้างนอกนะหลงไปกับการแข่งขันกับสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมบังคับบัญชาการได้นะเราไม่รู้เราเหนื่อยนะเราเหนื่อยกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาการมาได้วิ่งวนอยู่นะพอมารู้สึกตัวขึ้นท่านชี้ให้กลับมามองดูใจตัวเองถึงเห็นชัดขึ้น
เราแบกมานานนะเราแบกความโง่มานานเราหลงทางมานานเราแสวงหาเราเข้าใจว่าสิ่งนั้นจะเป็นเหมือนสิ่งที่เรานะจะสามารถพึ่งพาอาศัยได้มันไม่มีเลยนะไม่มีสิ่งที่เราจะสามารถพึ่งพาอาศัยได้จริงเลยนะมันเหมือนคนเดินทางข้ามทะเลทรายอันร้อนระอุนะเหมือนตรงนั้นจะมีแหล่งน้ำนะเหมือนตรงนั้นจะมีร่มไม้เหมือนตรงนั้นจะมีผู้คนเหมือนจะวางใจลงได้แต่มันไม่มีอะไรเลยที่เราจะวางใจลงได้นะแม้แต่บางครั้งของชีวิตเรายังถูกพ่อกับแม่เข้าใจผิดไปนะบางทีเราเข้าใจพ่อกับแม่ผิดไปนะบางทีคนอื่นเข้าใจเราผิดไปเห็นไหมบางครั้งชีวิตของเราอย่ามัวแต่รอให้คนอื่นมาเห็นใจและเข้าใจนะใจของเราเนี่ยมันต้องเรียนรู้ในการพึ่งตัวเองนะต้องเรียนรู้ในการพึ่งรู้สึกตัวในการพึ่งพานะกำลังของตัวเองคนที่แข็งแกร่งแล้วนะคนที่แข็งแรงขึ้นมาแล้วถึงจะเรียนรู้ในการพึ่งพาตัวเองได้นะท่านเลยให้เราได้เรียนรู้ในการพึ่งตัวเองนะให้เราเรียนรู้ในการเผชิญกับอุปสรรคต่างๆเรียนรู้ในการเผชิญกับเรื่องราวต่างๆด้วยการที่เราจะได้หันกลับมาพึ่งตัวเองได้นะแต่คนที่ผ่านโลกมานานก็จะเห็นนะหลายคนนะอย่างชีวิตของหมอสองนะคือใช้มาหมดแล้วชีวิตแต่มันก็ยังรู้สึกไม่เต็มนะเป็นถึงหมอนะเรียนจบไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ชีวิตก็ไม่เคยเข้าวัดมาก่อนนะชีวิตก็เมาไปในทางโลกนะความสนุกสนานลื่นเริงนะเพลิดเพลินไปแต่ทำไมชีวิตมันก็ยังรู้สึกเหมือนมันไม่เต็มอยู่ดีนะยังรู้สึกเหมือนขาดอยู่ดีนะทั้งที่ถ้าเป็นชีวิตของหลายๆคนก็อาจจะมองว่านะเป็นหมอนี่คือน่าจะสามารถดูแลตัวเองได้แล้วสามารถดูแลครอบครัวได้แล้วสามารถดูแลคนอื่นได้แล้วนะแต่ในใจก็ยังรู้สึกมันยังไม่เต็มอยู่ดีนะเพื่อนชวนไปปฏิบัติธรรมเนาะหมอสองเล่าให้ฟังนะเพื่อนชวนไปปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้คิดจะไปปฏิบัติเขาพยายามชวนถึง3 รอบชวนรอบแรกก็ไม่ไปนะชวนรอบที่2ก็ไม่ไปชวนรอบที่3ก็เขาขยันชวนเนาะไปสักหน่อยว่าอย่างนั้นพอไปปฏิบัติธรรมเสร็จวันแรกเนาะวันที่3คงไม่ใช่ชีวิตเราแล้วล่ะว่าอย่างนะความคิดบอกคงไม่ใช่ชีวิตเราแล้วทำไมล่ะจะกลับบ้านแล้วว่าอย่างนั้นนะจะไปลากลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วไม่เอาแล้วไม่มีอะไรถูกใจเลยข้างในบีบคั้นดิ้นรนมากนะ ทุกคนเขาปฏิบัติกันได้นะแต่ว่าเรานี่มันร้อนรนมากเลยว่าอย่างนั้นไม่ได้อยู่ไม่ได้แล้วกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่านะไปลากลับบ้านนะตอนนั้นคนที่สอนเป็นคฤหัสถ์ใช่ไหมคฤหัสถ์สอนนะเห็นตัวที่มันดิ้นไหมใช่ไหมคุณเคยเห็นตัวที่มันดิ้นไหมนะคุณเคยรู้จักตัวที่มันดิ้นรนไหมตัวที่อยู่ข้างในนี่ว่างั้นโอ้เหมือนถูกจับผู้ร้ายได้ว่างั้นตัวที่มันดิ้นนะเหมือนถูกจับได้ว่างั้นเหมือนผู้ร้ายถูกจับตัวได้โอ้มันมีตัวดิ้นออกนะแทบร้องไห้นะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะการปฏิบัติเพราะว่าคนที่มันมาเจอตัวเองเนี่ยมันจะเห็นความชั่วตัวเองชัดขึ้นโอ้เราเลือกเอาแต่ตามใจเราคอยตัดสินว่าสิ่งนั้นควรเป็นอย่างนั้นเราคอยตัดสินว่าสิ่งนั้นควรเป็นอย่างนี้ไอ้ตัวที่มันดิ้นรนผลักดันอยู่ในจิตใจเราการที่จะย้อนกลับมาเห็นตัวเนี้ยเห็นได้ยากจริงๆนะถือว่าเป็นคนที่สอนง่ายนะมีคนชี้ให้ดูก็เห็นว่าโอ้มาเห็นตัวที่มันดิ้นรนคอยผลักดันผลักไสเราออกไปตามความพอใจความไม่พอใจอยู่นะถือว่าเป็น
หนทางก้าวแรกในการเรียนรู้ที่รู้สึกว่านำทางให้เรามาถึงจุดนี้เนาะนะเกิดความสนใจนะตอนนี้ก็ลาออกจากหมอมาแล้วนะตอนนี้มาเป็นเด็กวัดนะออกจากหมอมาเป็นเด็กวัดนะแสวงหานะความเป็นหมอนะคนที่เป็นหมอลาออกจากหมอมาเพื่อแสวงหาสมบัติอันล้ำค่าที่ถูกซ่อนอยู่ในหัวใจนะโซซัดโซเซจนมาถึงที่นี่จนได้นะเห็นไหมหลายคนก็เหมือนกันนะหลายคนก็เป็นพยาบาลเนาะหลายคนนะเป็นตำรวจก็มีนะครูบาโอ๊ตบอกว่าเป็นคนบ้าก็มีครับ ครูบาโอ๊ต หมอก็มีพยาบาลก็มีครูบาโอ๊ตคนบ้าก็มีครับ เนาะก็ให้กำลังใจกับพวกเราเนาะจุดมุ่งหมายของพวกเราเมื่อพวกเราเดินทางมาไกลกันจนถึงขนาดนี้แล้วเห็นไหมเราสละสมบัติทางโลกออกมาขนาดนั้นแล้วนะมาถึงมาเผชิญความยากลำบากนะในการเรียนรู้นะออกมาจากความยากลำบากมาเจอความยากลำบากขวนขวายมาอยู่กับความยากลำบากแล้วการเรียนรู้ในการเผชิญในการต่อสู้ลำบากเหมือนกันกับตอนที่เรียนนะแต่การลำบากนี่มันเป็นการลำบากที่ค้นลึกเข้ามาสู่ในจิตใจตัวเองนะการแสวงหาในทางโลกมันไม่เคยเต็มนะได้มาแล้วมันก็ถูกทิ้งไว้เหมือนกองขยะสักวันหนึ่งมันก็ต้องถูกขายทอดตลาดนะสมบัติของโลกไม่สามารถยึดถือเอาได้จริงๆแต่สมบัติภายในเนี่ยมันเป็นความเต็มอิ่มอยู่ภายในนะมันเป็นความเต็มอิ่มที่เกิดจากความเสียสละถ้าใจเราได้เสียสละออกเราจะเห็นว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรกนะโอ้ทีนี้มุมมองมันจะเปลี่ยนไปที่แท้ถ้าเรียกว่าปัจจัยเครื่องอาศัยนะสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยเป็นเพียงแค่เครื่องอาศัยในการดำเนินชีวิตเฉยๆนะวันหนึ่งเราต้องสลัดคืนวันหนึ่งเราต้องสลัดออกนะการที่เราสามารถมองเห็นได้อย่างนั้นมันก็จะเริ่มเข้าใจชีวิตจริงๆแล้วเราจะเรียนรู้ในการอาศัยในการดำเนินชีวิตไปนะหลักๆก็มีที่อยู่อาศัยนะมีเครื่องนุ่งห่มนะมีอาหารมีการบำบัดทุกข์นะยารักษาโรคท่านเรียกว่าปัจจัยนะเครื่องดำเนินนะของชีวิตรอวันหนึ่งเราก็จะถูกคืนหมดทุกอย่างนะแม้แต่ร่างกายของเราเองที่เราเคยสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราว่าเป็นของเรานะร่างกายของเราสุดท้ายก็ไม่ต่างจากบ้านหลังหนึ่งบ้านเช่าหลังหนึ่งที่เราต้องคืนเข้าไปแม้แต่ร่างกายของเราเองนะมันจะเหลือแค่ความฉลาดของใจเราที่สามารถสร้างประโยชน์ได้นะใจที่เสียสละจะสามารถสร้างประโยชน์ได้นะคนเหล่านั้นก็เลยมองเห็นทานนะสิ่งที่เรามีอยู่แม้ว่าเราจะไม่มีทรัพย์ก็ตามนะแต่น้ำใจกำลังในการช่วยเหลือคนอื่นนะมันก็เป็นความเสียสละที่เกิดขึ้นจากจิตใจนั่นแหละเป็นทานนะทานนั่นแหละคือสมบัติของใจมันจะเริ่มนะเบาเริ่มกว้างเริ่มเบาเริ่มคลายความยึดมั่นความโลภที่เคยดิ้นรนก็จะกลับมารู้จักประมาณตัวเองนะการศึกษาตัวเองทำให้เรารู้จักตัวเองนะอันนี้คือปัญหาสำคัญของโลกคนไม่รู้จักประมาณตัวเองพอเราอยากได้ในสิ่งที่มันไม่เหมาะกับเรานะแม้แต่อยากได้ก็ทุกข์นะอยากได้ยังไงก็ไม่ได้ก็ทุกข์นะแม้ได้มาแล้วก็รักษาไม่ได้ก็ทุกข์นะบางทีอาจจะเป็นภัยกับตัวเองด้วยเรียกว่าบางทีสิ่งที่เราอยากได้นั้นมันเกินกำลังของตัวเองนะแต่ถ้าเป็นการศึกษาที่เราหันกลับมาศึกษาตัวเองชัดเราจะรู้จักตัวเองนะเราจะรู้จักประมาณตัวเองนะมันจะพอดีกับการดำเนินไปถ้าสิ่งที่เรามีอยู่จะสามารถเกื้อกูลประโยชน์ต่อผู้อื่นได้แล้วก็จะทำมันก็เลยเกื้อกูลประโยชน์ต่อผู้อื่นได้
เขาเรียกว่าใจที่มีความเสียสละนะใจที่มีความเสียสละก็จะเบานั่นแหละใจที่เป็นบุญนะใจดวงนั้นก็จะเบานะเบาคลายจากความยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เคยอยากได้ก็เขาเห็นคนอยากได้เยอะๆก็เห็นเขายื้อแย่งแข่งขันกันชุลมุนเลยให้เขาไปเถอะโลกก็เย็นลงจากเราที่ออกมาจากการคลายความสำคัญมั่นหมายนั้นจากการยื้อแย่งแข่งขันนั้นเนี่ยพวกเราออกมาจากการยื้อแย่งแข่งขันออกมานี่ออกมา1 คนออกมา2 คนออกมาการยื้อแย่งแข่งขันก็เบาลงโลกก็ค่อยๆล่มเย็นลงจากการแข่งขันจากความโลภเห็นไหมคนที่เดินตามคำสอนของพระเจ้าโลกก็ค่อยๆล่มเย็นลงเขาเห็นว่าสิ่งนั้นคนนั้นเขายังไม่รู้เขาก็ดิ้นรนแสวงหาต่อสู้ปากัดติ้นทิพย์แข่งขันกันไปไอ้คนที่เห็นเป็นโทษแล้วก็สละออกปล่อยให้เขาแข่งขันยื้อแย่งกันไปนะมันก็เบาลงใจที่เห็นทางแห่งการทานแห่งการสละคลายความกำหนัดคลายความยึดมั่นก็ค่อยๆเบาลงนะถ้าเรามาเรียนรู้ในความรับผิดชอบเรียนรู้ตัวเองชัดขึ้นมีศีลธรรมมีศีลข้อปฏิบัตินะที่ไม่ล่วงไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจมันก็จะเริ่มมีขอบเขตมีรั้วรอบขอบชิดนะป้องกันตัวเองนะป้องกันตัวเองไม่ให้ถลำไปนะเพราะมีขอบเขตของศีลเป็นเครื่องกั้นนะไม่ให้ไหลลงไปสู่โลกแห่งความชั่วนะศีลเป็นเหมือนรั้วที่คอยกั้นเรานะคนที่ดำเนินไปโดยอาศัยนะศีลธรรมเป็นแนวเป็นรั้วก็จะมีขอบมีเขตนะอะไรที่มันสุดวิสัยนั่นไม่ใช่ของเราก็ไม่เอานะถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่เอานะไม่แสวงหามาด้วยทางนะที่ผิดทำนองคองธรรมผิดกฎหมายนะการแสวงหานะถ้าเกิดว่าเขาให้มาก็ให้มาด้วยความบริสุทธิ์ของที่ได้มาบริสุทธิ์ให้มาด้วยความบริสุทธิ์ก็เพื่อจะเกื้อกูลประโยชน์ก็รับไว้จะเกื้อกูลประโยชน์ยังไงต่อไปก็ใช้สติปัญญาในการใช้สอยนะจนมาถึงแก้ไขความเห็นผิดความหลงอารมณ์ต่างๆที่ไปพัวพันเกี่ยวข้องอยู่กับสิ่งต่างๆที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมบังคับบัญชาการได้ก็เรียนรู้ในการขี้คายสิ่งเหล่านั้นนะใจของเราที่มันทุกข์เพราะว่าใจเราไปพัวพันเกี่ยวข้องอยู่ติดอยู่กับสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมบังคับบัญชาการได้นี่คือที่สุดของบุญกุศลคือการเจริญจิตภาวนาให้เราแก้ไขความหลงคือออกจากอารมณ์ต่างๆออกจากอดีตออกจากอนาคตนะออกจากความหลงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราออกจากทิฏฐิออกจากความเห็นนะพอสติสัมปชัญญะของเราเริ่มเห็นตามความจริงปุ๊บใจก็ค่อยๆเป็นอิสระจากความหลงนะเมื่อใจเราเป็นอิสระจากความหลงปุ๊บเราจะสรรเสริญเลยว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าช่างเลิศช่างประเสริฐแท้จริงนะเราไม่ต้องไปยื้อแย่งแข่งขันเราไม่ต้องไปต่อสู้แย่งชิงนะขึ้นอยู่กับตัวเรานะคนที่เห็นคุณค่าของคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยความรักด้วยความเคารพด้วยศรัทธานะด้วยการเห็นว่าธรรมะนี้สามารถนำพาสรรพสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ได้จริงๆนะเย็นใจนะมันเย็นตั้งแต่ตัวเองแล้วนะคนที่เดินนะเย็นตั้งแต่ตัวเองแล้วนะพอมันออกมาจากการแข่งขันนะมีศีลนะมีความเสียสละออกมานะไม่ไปยื้อแย่งแข่งขันต่อสู้เรียนรู้ในการให้อภัยเรียนรู้ในการถอนความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธเรียนรู้ในการแก้ไขความเห็นผิดด้วยการฟังธรรมเวลาที่เราได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์ก็ค่อยๆกระเทาะความโง่ออกไปเรื่อยๆนะพวกเราก็เลยดีใจนะมีความยินดีมีความพอใจในการเรียนรู้ในการศึกษานะเราได้ยินได้ฟังก็ค่อยๆกระเทาะแก้ไขความเห็นผิดไปนะสิ่งไหนที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังก็ได้ยินได้ฟังสิ่งไหนที่ได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วก็ชัดเจนขึ้นนะสามารถคลายความสงสัยสามารถปรับความเห็นให้ตรงตามความจริงสามารถแก้ความหลงที่ซ่อนอยู่ในใจเรามาได้เนาะก็ขออนุโมทนาเนาะกับพวกเราที่นะขนขวายเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะขออนุโมทนาเนาะ
ขอให้เจริญในธรรมเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทินเดี๋ยวให้พรเลยเนาะยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสังขรังเอวาเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมินชันตุสัพเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนาระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวันชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตวัตวันตรายโยสุขีดีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัดดันติอายุวันโนสุขังภะรัง